รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่กำลังมีความรักแต่หากใครยังโสดหลังจากดูจบแล้วขอให้เจอเนื้อคู่นะจ๊ะเริ่มต้นที่สาวน้อยน่ารักหญิงสาวที่สวยที่สุดในค่ำคืนนี้เธอชื่อนางสาวพจนีพินิจจินดาทรัพย์ชื่อเล่นว่ากิฟมีพี่น้องสองคนโดยกิฟเป็นลูกสาวคนโตของคุณแม่อัมไพและคุณพ่อทวิชัยพินิจจินดาทรัพย์จบการศึกษาระดับปริญญาโทคณะเทคโนโลยีสารสนเทศจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีปัจจุบันทำงานที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนในตำแหน่งพนักงานวิเคราะห์ส่วนสนับสนุนระบบเทคโนโลยีและสารสนเทศสายการบัญชีและการเงินกิฟต์เป็นคนน่ารักสดใสร่าเริงยิ้มเก่งคอยห่วงใยดูแลและเอาใจใส่ผมเสมอมาส่วนเจ้าบ่าวของเราในค่ำคืนนี้คือนายธงชัยเกษมพรมณีชื่อเล่นว่าโอเป็นลูกชายคนที่3จากพี่น้องทั้งหมด4คนของคุณแม่วันส่งและคุณพ่อพิชัยเกษมพรมณีจบการศึกษาระดับปริญญาโทคณะเทคโนโลยีสารสนเทศจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีปัจจุบันทำงานบริษัท IBM Solution Delivery จำกัดตำแหน่ง Senior Technical Specialist พี่โอเป็นคนน่ารักอบอุ่นดูแลเอาใจใส่กิฟต์เสมอมาตลอดระยะเวลาที่คบกันสวัสดีครับโอครับเป็นเจ้าบ่าวของกิฟต์ครับสวัสดีค่ะกิฟต์ค่ะเป็นเจ้าสาวของพี่โอค่ะวันแรกที่เจอพี่โอนั่งเรียนอยู่ข้างหลังกิฟต์ตอนนั้นเห็นว่าผู้ชายคนนี้เฉยๆยังไม่ได้รู้สึกอะไรวันแรกของโอครับก็วันนั้นเป็นวันเรียนปริญญาโทวันแรกคาบแรกช่วงอาจารย์นิพนธ์นะครับก็เห็นวีวันนี้ตั้งนานละนั่งเรียนด้วยกันนะครับก็เห็นว่าน่ารักดีนะครับช่วงเบรกมีการหันมาทักทายกันคุยกันนะครับก็มองว่าคนนี้แหละใช่เลยภาพที่ถ่ายด้วยกันภาพแรกเป็นวันที่เราไปไหว้พระกันที่วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราขอบคุณพี่ชาตินะครับสำหรับภาพนี้ส่วนภาพต่อจากนี้ไปติดตามชมได้เลยครับบอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรคือฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอกิฟเป็นคนน่ารักสดใสร่าเริงเวลายิ้มแล้วโลกมันดูสดใสผมก็เลยชอบกิฟมากๆครับเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาสักนานล่าสุดท้ายฉันคือเธอจากนี้ทุ
ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่พี่โอทำให้กิ๊บรู้สึกว่าพี่โอจริงใจใส่ใจกับกิ๊บมากแค่ไหนถึงแม้ว่าจะมีทะเลาะกันบ้างแต่ก็จะทำให้เราสองคนเข้าใจกันมากขึ้นและต่อจากนี้กิ๊บก็จะสัญญากับพี่โอว่ากิ๊บจะรักพี่โอและจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปก็คงถึงแล้วล่ะสำหรับการมีชีวิตคู่อยากจะหาใครสักคนที่ห่วงใยเราเข้าใจเราดูแลเราไม่ว่าจะตอนนอนหรือว่าตอนตื่นขึ้นมาความรักคงเอาอะไรมาวัดกันไม่ได้แต่ผมจะพยายามประคับประคองชีวิตคู่ของเราให้ดีที่สุดขอบคุณกิฟต์ที่เลือกพี่เป็นคู่ชีวิตนะครับกิฟต์รักพี่โอมากนะคะแต่อยากพี่โอรักกิฟต์มากกว่าที่กิฟต์รักพี่โอโอเคนะคะขอบคุณที่กิฟต์เลือกพี่ขอบคุณที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันพี่ให้สัญญาว่าพี่จะดูแลกิ๊บให้ดีที่สุดเหมือนกับที่พี่เคยบอกกิ๊บว่าพี่จะทำทุกๆวันให้เหมือนวันแรกที่เราเจอกันฟ้าไกลสุดหัวใจสุดสายตามีแต่เราดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กันขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉันจากหัวใจจากนี้ไปมีแต่เธอฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไรแต่ฉันก็รู้หัวใจของฉันจะมีเพียงเธอรักเพียงแต่เธอโอ้ก็เธอด้วยรักรักที่ห่วงใยใจฉันให้เธอมันเป็นของเธอรู้ไหมทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงาเข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธออยู่ไหมสัญญาจะดูแลเธอจากนี้ตลอดและสุดท้ายนี้ขอขอบคุณป๋ากับแม่ของผมพ่อกับแม่ของน้องกิฟต์ที่ทำให้เราเกิดมาคู่กันขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้าใจและคอยให้กำลังใจกันมาโดยตลอดขอบคุณโชคชะตาขอบคุณพรหมลิขิตขอบคุณทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตที่ทำให้เรารู้ว่าความรักทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยขอบคุณทุกๆเหตุผลที่ทำให้เรารักกันและขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลามาเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ดีสุดในชีวิตของเราในวันนี้ขอบคุณทุกท่านจากใจจริงขอบคุณครับ